สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วิ่งทีทัศน์จึงการกุลกรุ๊ป CEO ของ Jatan Holdings จะพาทุกท่านมาพบกับ Jatan Tour เราจะมาเยี่ยมชมไลน์ผลิต Walk through Metal Detector หรือว่าอุโมงค์ตรวจจับโลหะและอาวุธของ Jatan กันครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันด้านในเลยนะครับเป็นเวลากว่า50ปีนะครับตั้งแต่ปี1978ที่Jatanได้เริ่มก่อตั้งมาเราเริ่มต้นจากการผลิตอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานแบบ Mechanical พัฒนาต่อยอดนวัตกรรมระบบกุญแจดิจิทัล Smart Home Access Control และรวมถึงระบบล่าสุด Inspection ระบบคัดกรองความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ตรวจจับโลหะและอาวุธเครื่องสแกนกระเป๋า X-ray Baggage Scannerเครื่องตรวจสารเสพติดและสารระเบิดบนพื้นที่ที่นี่ครับกว่า30ไร่เราดูแลพี่น้องพนักงานกว่า300คนเป็นความภูมิใจของแบรนด์ไทยอย่างJatanของเราครับที่ได้ผลิตและส่งออกสินค้านวัตกรรมความปลอดภัยสำหรับบ้านอาคารและเมืองอัจฉริยะครบวงจรให้กับสถานที่และหน่วยงานทั้งไทยและทั่วโลกครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมชมไลน์ผลิตอุโมงค์ตรวจจับโลหะและอาวุธของJatanกันไลน์ผลิตจะเป็นยังไงเชิญท่านผู้ชมไปดูด้านในด้วยกันเลยครับแต่ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้า Smart Solution Workshop ของJatan ลายประกอบอุโมงค์ตรวจจับโลหะและอาวุธนะครับลายนี้เนี่ยนะครับเราสามารถ flexible แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนลายได้ตามล็อตการผลิตของเราไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ตรวจจับโลหะหรือว่าเครื่องสแกนสัมภาระหรือระบบกล้องวงจรปิด Access Control หรือว่าระบบ Smart Home ของเรานะครับวันนี้นะครับเรามีออเดอร์ของลูกค้ารายสำคัญของเราเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเยี่ยมชมกระบวนการผลิตของเราทุกสถานีเลยครับก็ในสถานีการผลิตของเรานะครับเราจะมีทั้งหมด5สถานีหลักๆด้วยกันนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีที่1กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้เอนจิเนียร์คุณเบิร์ตนะครับได้แนะนำหน่อยครับว่าสถานีที่1อันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับคุณเบิร์ตครับสถานีนะครับก็จะเป็นตัวสถานีประกอบอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็น power supply ที่ทำหน้าที่แปลงไฟจาก220โวลต์นะครับเป็น12โวลต์เพื่อคอนโทรลตัว head control ของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวบอร์ดรับสัญญาณจากเซ็นเซอร์นะครับการตรวจจับการเดินผ่านนะครับแล้วก็จะจ่ายเข้า head control นะครับตัวนี้จะเป็นขดลวดทองแดงนะครับที่เอาไว้สร้างสนามแม่เหล็กนะครับจะใช้ความยาว180เมตรต่อขดนะครับทั้งหมดจะมีอยู่6ขดนะครับผมส่วนประตูนะครับเราจะทาสีนะครับกันคลื่นแม่เหล็กเข้าและออกนะครับแล้วก็สีตัวนี้ที่เราใช้ใช่ไหมครับคุณเบิร์ตก็จะมีความสำคัญมากเพราะว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยจะทำการป้องกันไม่ให้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยออกมาจากเครื่องของเราแล้วก็รวมถึงการป้องกันไม่ให้สัญญาณรบกวนจากภายนอกเข้ามารบกวนการทำงานของเครื่องด้วยนะครับแล้วก็หลักการของเครื่องนี้ก็คือว่าเขาก็จะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาเวลาที่มีคนถืออุปกรณ์ที่มีโลหะเดินผ่านเนี่ยมันก็จะเกิดการ reaction กันระหว่างโลหะกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็เกิดเป็นสัญญาณเตือนขึ้นมาตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีที่2นะครับคุณเบิร์ตคุยให้พวกเราฟังหน่อยครับว่าตอนนี้เราทำอะไรกันบ้างสถานีที่2นะครับจะเป็น assembly door panel นะครับก็จะเป็นการประกอบบานประตูนะครับที่เราได้ไวริ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ากับตัวบานอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการยิงตัวสกรูนะครับรอบตัวบานนะครับแต่เราก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่น60โซนซึ่งรุ่นนี้เนี่ยวัสดุจะไม่ได้ทำจากไม้ MDF นะครับแต่ว่าจะทำจากวัสดุที่เป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับก็จะมีความแข็งแรงทนใช้งานแตกต่างกันเมื่อประกอบบานประตูเสร็จนะครับก็จะเป็นการประกอบ cover LED แล้วก็สาย LED นะครับ LED อันนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับเวลาที่มีคนเดินผ่านอุโมงค์เนี่ยแล้วเกิดมีพบโลหะเข้ามาไฟ LED ด้านข้างก็จะร้องเตือนแล้วก็จะดังขึ้นมาด้วยนะครับเมื่อประกอบตัว cover LED เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะประกอบ top cover กับ feed cover นะครับเข้ากับตัวบานนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานีต่อไปกันนะครับจะเป็นสถานีประกอบ head controller นะครับกระบวนการนี้นะครับก็จะมีการเทสในส่วนของทัชสกรีนเมนบอร์ดแล้วก็การประกอบเคสนะครับของ head controller นะครับซึ่งสถานีที่3อันนี้เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของเราเลยใช่ไหมครับคุณเบิร์ตใช่เพราะว่าเราทำด้วยระบบโมดูล่านะครับเครื่องของเราเนี่ยเวลาที่เมนบอร์ดมีปัญหาเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะคอนโทรลเลอร์ได้แล้วก็สามารถเอามาซ่อมแซมแก้ไขได้ง่ายมากๆนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเนี่ยต่ำกว่า
เทคโนโลยีก่อนหน้านี้ที่เคยใช้มาครับ ครับเมื่อประกอบตัวเคสเข้ากับตัวบอร์ดคอนโทรลเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาไว้ที่รถเข็นนะครับเพื่อที่จะไปประกอบในส่วนของสถานีที่ 4 นะครับเป็น full body นะครับผมเมื่อเราเข็นตัว head controller นะครับมาที่สถานีประกอบ full body เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะประกอบในส่วนของคานนะครับเข้าไปก่อนนะครับข้างหน้าข้างหลังนะครับจากประกอบคานเสร็จแล้วจะประกอบในส่วนของ head control นะครับเข้ากับตัวบานประตูนะครับซึ่งสถานีที่ 4 นี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากใช่ไหมครับคุณเบิร์ตเพราะว่าเราจะต้องเป็นการขึ้น full body ให้ประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยตั้งตรงแล้วก็ได้ฉากกันพอดีนี่คือสาเหตุใช่ไหมครับคุณเบิร์ตที่เราต้องทำตัวโครงอันนี้ใช่ครับเพื่อที่จะล็อกในส่วนของบานประตูให้ได้ฉากแล้วก็การประกอบที่ง่ายขึ้นครับและนี่คือสถานีที่ 5 ของเรานะครับที่เราจะทำการทดสอบอุโมงค์แบบเดินผ่านของเรา โดยที่เราจะใช้ชุดทดสอบตามมาตรฐาน NIJ 0601.03 ของสถาบันยุติธรรมแห่งชาติภายใต้กระทรวงยุติธรรมประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เราจะมีชุดทดสอบครบทุกชุดเลยนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับคุณเบิร์ตก็จะมีปืนซิงค์นะครับจะมีเหล็กแล้วก็มีอลูมิเนียมมันลอยแล้วก็จะเป็นคอยเซตนะครับของทาง USA นะครับซึ่งมาตรฐานที่เราจะใช้ทดสอบเนี่ยนะครับเราก็จะอ้างอิงมาตรฐานของ NIJ ทั้งหมด 5 หัวข้อหลักด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ performance detection capabilities หรือว่าการแบ่งประเภทขนาดวัตถุเป็นเล็กกลางใหญ่นะครับความต้านทานสัญญาณรบกวนจากภายนอกมาตรฐานทางไฟฟ้าความทนทานทางสิ่งแวดล้อมรวมถึงข้อกำหนดเรื่องโครงสร้างการออกแบบการควบคุมการแสดงผลและคือวิธีการทดสอบและวัตถุทดสอบนะครับตามมาตรฐานของ NIJ ทั้งขนาดรูปแบบและโลหะผสมที่ใช้อ้างอิงด้วยครับเดี๋ยวในการทดสอบวันนี้คุณเบิร์ตอยากจะโชว์ท่านผู้ชมการทดสอบอะไรบ้างครับก็จะมีการเดินตัวเปล่านะครับว่าไปกลับแล้วเครื่องจะต้องไม่ดังนะครับผม2นะครับเราก็จะทดสอบด้วยเครื่องมือทดสอบของ NIJ นะครับมีทั้งซิงค์สตีลแล้วก็อลูมิเนียมโอเคงั้นเรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าตอนที่คุณเบิร์ตเดินผ่านเนี่ยสัญญาณก็จะขึ้นสีแดงเพื่อป้องกันไม่ให้คนเดินเข้ามานะครับตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับครับก็อลูมิเนียมนะครับเป็นแมททีเรียลที่เป็นโลหะนะครับก็จะสามารถตรวจจับได้นะครับเพราะมีมวลเท่ากับอาวุธนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสตีลนะครับหรือเหล็กนะครับอันที่3นะครับจะเป็นซิงค์นะครับซีมาร์ค3วัสดุนี้นะครับก็จะมีมวลนะครับเท่ากับอาวุธปืนนะครับครับตัวนี้ก็จะเป็นกรอบแว่นตานะครับตอนนี้เซตตัวเครื่องไว้ให้ไม่ดีเทคกรอบแว่นตานะครับและแล้วก็มาถึงสถานีสุดท้ายของเรานะครับคุณเบิร์ตก็หลังจากการเทสในส่วนของ Final Inspection เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวที่เทสเนี่ยมาสวมเข้ากับจิกนะครับแล้วก็ถอดอะไหล่ออกเพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่กระบวนการต่อไปก็คือเป็นสถานีแพ็คกิ้งซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราแพ็คกิ้งนะครับก็จะมีสินค้าเครื่องเอ็กซเรย์สัมภาระที่เรากำลังเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้าของเราด้วยนะครับสถานีนี้เองก็จะเป็นสถานีสุดท้ายก่อนที่สินค้าอุโมงค์ตรวจจับโลหะหรือเครื่องเอ็กซเรย์สัมภาระก็ดีจะถูกส่งไปถึงมือของลูกค้าครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะตั้นทัวร์จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราทีมงานจาตันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ